บนโซเชียลแชร์เรื่องของทอดที่กรอบมากกรอบนานทิ้งไว้หลายวันก็ยังกรอบนั้นเขามีเคล็ดลับคือนำขวดพลาสติกเพชรลงไปกวนในน้ำมันจนมันละลายก่อนจะใส่อาหารลงไปทอดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาเทคโนโลยีทางอาหารคณะวิทยาศาสตร์จุฬาครับข้อมูลที่แชร์กันนี้จริงเหรอครับถ้าส่วนตัวผมจะคิดว่ามันไม่จริงเช่นเดียวกับความเห็นของรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เรื่องนี้ผมก็วิเคราะห์ว่าไม่น่าจะจริงนะครับไม่เห็นมีข้อมูลหลักฐานชัดเจนเลยไม่เคยมีการตรวจจับที่ไม่มีที่มาที่อ้างอิงได้เลยนะครับความไม่สมเหตุสมผลก็คือสมบัติการละลายของพลาสติกชนิดนี้ครับขวดเพชรเนี่ยมันก็ผลิตมาจากพลาสติกชนิดที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนเทเลปทาเลตชื่อย่อ PET เช่นขวดน้ำอัดลมน้ำมันพืชโดยทั่วไปพลาสติกชนิดนี้มันมีสมบัติของการทนความร้อนค่อนข้างสูงขวดเพชรเนี่ยถ้าต้องละลายด้วยความร้อนเนี่ยต้องความร้อนค่อนข้างสูงเช่น200กว่าองศาเซลเซียสการหลอมเหลวของมันเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ260องศาเซลเซียสขณะที่อุณหภูมิของน้ำมันทอดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ170ถึง210องศาเซลเซียสซึ่งห่างกันพอสมควรสมมุติว่าจะเอาไปกวนลงไปในน้ำมันเพื่อให้มันละลายเป็นไปได้ยากมากที่ขวดมันจะละลายหรือหลอมแล้วทำให้น้ำมันมันไหลออกมาซึ่งถ้าร้อนระดับพลาสติกละลายนั้นควันขโมงแน่ซึ่งถ้าเรามองในเชิงของน้ำมันที่ใช้ในการทอดของจุดการเกิดควันประมาณ200กว่าองศาเซลเซียสเช่นกันตัวน้ำมันเนี่ยเริ่มกลายเป็นไอเป็นควันขึ้นมาซึ่งก็จะไม่ใช่เวลาเขาไปทอดอาหารกันและถ้ามันร้อนจนละลายได้จริงกลิ่นมันก็ติดมาที่อาหารทอดได้คนกินเข้าไปก็รู้สึกได้ถ้ามันละลายได้จริงๆนะครับก็จะต้องเคลือบอยู่ที่ของทอดที่ออกมาเนี่ยครับลักษณะหน้าตามันต้องต่างจากเดิมแน่ๆถ้ามีการทำจริงๆเนี่ยคนกินก็จะพอรู้ได้เดี๋ยวต้องเป็นข่าวดังไปแล้วไม่ใช่เป็นแค่ข่าวลือเช่นนี้ครับแล้วจริงๆจะทำยังไงให้อาหารกรอบนะครับจริงๆมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้อาหารกรอบแล้วกรอบได้นานบางทีเนี่ยแค่เตรียมก่อนที่จะเอาไปทอดให้มันเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นทำให้พื้นผิวมันแห้งหรือตัวของอาหารมันแห้งถึงประมาณนึงก่อนที่เอาลงไปทอดทั้งนี้ทั้งนั้นความกรอบนานกรอบไม่นานอาจจะเกิดมาจากความชื้นที่มันอยู่ในอาหารด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าจะกรอบนานต้องห่างความชื้นทั้งภายในและภายนอกคำว่ากรอบนานก็คือเรื่องความชื้นเป็นหลักเลยอย่างแรกเลยก็คือบรรยากาศที่มีความชื้นเยอะๆห้องที่ติดกับห้องน้ำหรือว่าถ้าข้างนอกฝนตกมันจะรับความชื้นจากข้างนอกได้ง่ายๆจะคล้ายๆกับของแห้งโดยทั่วไปจะดูดความชื้นจากข้างนอกมาด้วยความรวดเร็วจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยมากแต่ที่แน่ๆไม่ใช่การเอาขวดพลาสติกไปกวนน้ำมันก็อาจจะไปทำให้อาหารเนี่ยมันเกิดอันตรายจากสารอื่นๆที่มันอยู่ในพลาสติกที่ไม่ได้เป็นตัวของเพชรเองนะฮะหรือแม้แต่บรรจุน้ำมันร้อนๆถ้าเป็นร้อนจัดๆจริงๆก็ไม่ควรจะเอาใส่ลงไปในขวดพลาสติกไม่ว่าจะเป็นพลาสติกชนิดใดก็ตามถ้าแม่ค้าอยากจะเก็บน้ำมันไว้ถ้าเทออกมาจากขวดพลาสติกแล้วก็อาจจะเก็บในภาชนะที่มันไม่ใช่พลาสติกอาจจะเป็นภาชนะที่เป็นโลหะหรือว่าภาชนะที่เป็นแก้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเก็บน้ำมันทอดแล้วเอากลับมาทอดใหม่เนี่ยมันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะการเกิดสารก่อมะเร็งแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับมันก็ไม่ควรแชร์ต่อทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจผิดคนผลิตอาหารเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดแล้วเอาไปลองทำตามเรื่องนี้มั่วไม่ควรแชร์ต่อครับข้อความบนโซเชียลใครจะเขียนยังไงก็ได้หากอ่านแล้วเชื่อง่ายก็จะเสี่ยงตกเป็นเหยื่อและเครื่องมือนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์อย่าแชร์มั่วๆนะคะรู้ให้จริงก่อนค่อยแชร์ค่ะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์